มาเดี๋ยวพี่เข้ามาแล้วเนาะและก่อนนะครับเราจะไปทำอะไรนี่ก่อนนะ
พี่สาวแล้วมาก็ได้อยู่โยเปิดจะกัดยืน
เ
ไปที่แต่ได้ยินตรงนี้มาเตี้ยงเตี้ยงอะไรวะ我们叫天命所，我们出为的天老巴斯特，我同当地无人。